กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะข่าวปลอมอย่าแชร์ท่านนายกรัฐมนตรีให้ตึงราคาน้ำมันเครื่องบินโดยไม่เก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเครื่องบินลิตรละเกือบ5 บาทต่อไปตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อต่างๆนะคะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนายกรัฐมนตรีให้ตรึงราคาน้ำมันเครื่องบินโดยไม่เก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเครื่องบินลิตรละเกือบ5 บาทต่อไปทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะโดยกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังพบว่าข้อมูลที่ปรากฏตามสื่อดังกล่าวนะคะเป็นข้อมูลเท็จนะคะจากกรณีที่มีการโพสต์ข้อความใน Facebook โดยระบุว่าท่านนายกรัฐมนตรีให้ตรึงราคาน้ำมันเครื่องบินโดยไม่เก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเครื่องบินลิตรละเกือบ5 บาทต่อไปทางกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและก็ชี้แจงว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินไอพ่นที่บินภายในประเทศเท่านั้นจากบาทลิตรละ 726.4 เหลือบาทละ 20.0 ต่อลิตรนะคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2565 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจสายการบินที่ต้องเผชิญกับจำนวนเที่ยวบินที่ลดลงอย่างมีนัยยะนะคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นอกจากนี้ก็ยังได้รับผลกระทบโดยตรงจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นด้วยเนื่องจากไม่มีกลไกในการช่วยรักษาระดับราคาต่างจากน้ำมันประเภทอื่นที่มีกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นกลไกหลักในการรักษาระดับราคาดังนั้นจึงต้องใช้มาตรการภาษีบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจสายการบินให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ส่งผลให้ผู้ประกอบธุรกิจสายการบินยังคงมีการจ้างงานแล้วก็ไม่ต้องปิดตัวโรงหรือระงับเส้นทางการบินนะคะแล้วก็จะทำให้ประชาชนมีทางเลือกในการเดินทางที่สะดวกและก็เหมาะสมกับความต้องการโดยมาตรการดังกล่าวรัฐก็สูญเสียรายได้ประมาณ800 ล้านบาทในขณะที่การลดภาษีน้ำมันดีเซล3 บาทต่อลิตรเพียง3 เดือนรัฐสูญเสียรายได้ถึง 17,100 ล้านบาททั้งนี้ราคาน้ำมันเครื่องบินมีปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นราคาน้ำมันดิบค่าบริหารจัดการและก็ภาษีสรรพสามิตเป็นต้นนะคะดังนั้นการลดภาษีสรรพสามิตเพียงอย่างเดียวไม่สามารถตรึงราคาน้ำมันเครื่องบินได้ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกรมสรรพสามิตและกระทรวงการคลังสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.exce.go.th/index.htm หรือโทร 02-241-5660 ทวนอีกครั้งนะคะเบอร์โทรหรือโทร 02-241-5600 ค่ะช่วงหน้าพบกับช่วงที่3ของรายการค่ะ